ขี่แคปหมีมากวนบอดแจกความสดใสไม่หยุดใกล้ปีใหม่แบบนี้มีของขวัญอายังกับแคปหมีที่มีมาให้เลือกถึง 5 แบบตัวแคปเป็น PPT Double Shot และ OEM Profile โค้งวอตามหูหมีตะมูตะมิงมัทฉะแบร์คีย์แคปสีเขียวมัทฉะสลับขาวครีมละมุนไปหมดซากุระแบร์คีย์แคปสายหวานสีชมพูนมเย็นสลับขาวคิ้วมากมอคค่าแบร์คีย์แคปสีโกโก้ครีมนมใส่กับอีโวดูมูจิสุดๆเลมอนแบร์และติ่มซำตัวนี้พิเศษกว่าเพื่อนเพราะมีลายน้องหมีแบบจุใจเดินตกกันยังแวะมารับน้องได้ในราคา890 บาทมี122ปุ่มมาเลยที่คีโป